สวัสดีครับคุณผู้ชมครับปัจจุบันนี้กระแสการทำเกษตรอินทรีย์หรือแม้การทำเกษตรผสมผสานนะครับเริ่มกลับมามีความหวังแล้วก็เริ่มเป็นกระแสมากยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะการปลูกมะพร้าวน้ำหอมเนื่องจากว่ามะพร้าวน้ำหอมเนี่ยปัจจุบันมีราคาสูงมากๆเลยนะครับถึงขนาดที่ว่าถ้าไปตัดที่สวนตกราคาลูกละ8 บาทถึง10 บาทกันเลยนะครับบางสวนก็อาจจะตกราคาลูกละ15 บาทกันเลยทีเดียวดังนั้นจึงมีคนสนใจที่จะปลูกมะพร้าวน้ำหอมเอาไว้ทานกันมากยิ่งขึ้นครับปลูกใช้ระยะเวลาประมาณ5 ปี6 ปีก็เริ่มได้ทานกันแล้วดังนั้นเราลองมาดูกันนะครับว่าแล้วเราจะเลือกตัดมะพร้าวแบบไหนเราถึงจะได้ขนาดมะพร้าวที่พอดีทานนะครับแบบนี้ละครับมะพร้าวที่แก่ที่พร้อมจะตัดนะครับก็คือทลายที่อยู่ด้านล่างแบบนี้ละครับผมจะใช้วิธีสังเกตนะครับให้สังเกตทลายที่2สูงกว่ามันขึ้นไปซึ่งอยู่ในง่ามหรือว่าซอกใบเดียวกันนะครับและสังเกตดูทลายที่3ครับซึ่งอยู่บนสุดในง่ามเดียวกันเช่นกันถ้าทลายที่3ของมันแตกออกมาแบบนี้จั่นของมันแตกออกมาและมีลูกแบบนี้แล้วนั่นหมายความว่าทลายซึ่งอยู่ด้านล่างสุดชั้นที่3ล่างสุดแบบนี้สามารถตัดนำมาทานได้แล้วล่ะครับเนื้อของมันจะมีความนุ่มละมุนอ่อนกำลังน่าทานครับแล้วก็รสชาติเริ่มหวานอาจจะติดเปรี้ยวสักนิดหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นลองไปสังเกตกันดูนะครับอย่าลืมนะครับสังเกตพวงหรือว่าทลายด้านล่างแบบนี้ที่เราจะตัดก็สังเกตทลายซึ่งอยู่ในง่ามหรือว่าซอกใบเดียวกันของมันขึ้นไปชั้นที่2แล้วก็ชั้นที่3สังเกตดูถ้าจั่นหรือทลายที่3ซึ่งอยู่บนยอดเดียวกันเนี่ยสูงสุดเนี่ยครับแตกออกมาแล้วก็มีลูกติดแล้วนั่นหมายความว่าทลายด้านล่างแบบนี้ตัดได้แบบที่ผมกำลังตัดนี่แหละครับเห็นไหมล่ะครับเนื่องจากว่าต้นมะพร้าวนะครับก็เหมือนกับต้นไม้ชนิดอื่นๆนะครับถ้าหากว่าทลายด้านล่างซึ่งอยู่แนวเดียวกับกันเนี่ยมันแก่จัดพร้อมที่จะตัดแล้วนั่นก็คือลูกซึ่งอยู่ด้านบนของมันก็พร้อมที่จะติดออกใหม่นั่นเองครับดังนั้นเทคนิควิธีการเลือกมะพร้าวตัดมะพร้าวแบบนี้ใช้กันมานมนานแล้วนะครับบางคนอาจจะใช้วิธีสังเกตเปลือกของมะพร้าวผิวมะพร้าวหรือบางคนจะใช้วิธีสังเกตจุกของมะพร้าวนะครับแต่วิธีการนับชั้นที่1 2 3แบบนี้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันครับเห็นไหมล่ะครับเนื้อมะพร้าวที่ผมได้ออกมาเป็นแบบนี้ล่ะครับเนื้อขาวสวยกำลังนุ่มไม่เหนียวไม่แข็งจนเกินไปนะครับกำลังน่าทานเลยนะครับนี่แหละครับคุณผู้ชมวิธีสังเกตวิธีเลือกตัดมะพร้าวนะครับอย่างที่ผมบอกนั่นแหละครับทลายซึ่งอยู่ด้านล่างแบบนี้เราอยากจะตัดก็สังเกตทลายที่2สูงกว่ามันขึ้นไปในซอกใบแนวเดียวกันและลองสังเกตทลายที่3ซึ่งอยู่บนสุดแบบนี้ถ้ามันแตกออกมาแบบนี้แล้วเราก็สามารถตัดทลายซึ่งอยู่ล่างสุดชั้นที่3ได้ครับนี่แหละครับวิธีสังเกตที่บ้านไร่สายทองของเรานะครับแล้วยังไงก็ลองไปปลูกมะพร้าวไว้ทานหรือใครที่เริ่มมีผลผลิตก็ลองใช้วิธีนี้ในการสังเกตดูนะครับขอบคุณครับเยี่ยม